สำหรับคนรัก Land Rover มาฟังทางนี้ค่ะ Range Rover Evoque ปี2017คันนี้นะคะเป็นรุ่นจอยาว 10.25 นิ้วที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่สามารถใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto ได้เลยค่ะดูแผนที่แต่ละทีเนี่ยก็ต้องคอยมองจากมือถือเท่านั้นมันยุ่งยากมากๆเลยใช่ไหมคะวันนี้เนี่ย CarPlay.me จะมาติดตั้ง CarPlay Interface ให้กับรถเดิมของเราให้สามารถใช้งานได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สายเลยค่ะติดตั้งกับจอเดิมวิทยุเดิมไม่เปลี่ยนอะไรเลยค่ะจากนี้เนี่ยเราก็สามารถดูแผนที่จาก Google Map ฟังเพลงจาก Apple Spotify Apple Music YouTube Music ผ่านหน้าจอของตัวรถเราได้แล้วล่ะค่ะสนใจอยากติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยแวะเข้ามาสอบถามกันได้ที่ carplay.me กันได้เลยนะคะ